ทางเดินได้เลยครับผ่านเยาวเทียมสุดกล้วยไม้ในกระบวนตัวนี้ครับผมทางเรือไว้ทางเดินได้เลยครับผ่านเยาวเทียมสุดกล้วยไม้ลำนี้มาเที่ยวไปทางเรือไว้ทางเดินได้เลยครับผ่านเยาวเทียมสุดกล้วยไม้ เ
พี่จะเป็นกุ้งแก้วคนไข่ที่ด้านนู้นจะเป็นกุ้งแม่น้ำกินค่ะ ต้องเอาจุกๆสวยๆครับลองดูครับเผื่อจะโดนดูจะถูกปากบ้าง5 6 7 8 9ครับพี่นาครับวันที่15ผมจะเลิกแค่ปัญหารอบนี้มันอาจจะมีวิวเยอะบ้างต้องเย็นแก้ก่อนว่าเบื้องต้นนะครับถ้าพี่จะคุยงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นช่วงเย็นได้ไหมพี่ได้ครับได้ครับโอเคโลที่ได้เราแถมให้ไปนี่คือเป็นตัวอย่างที่จะให้คุณลูกค้าหาเองในรอบต่อไปที่อยู่พื้นที่ไหนครับขออนุญาตอะไรนะครับโอ้หนองจอก